ทุ่มออกเดินทางไปเกาะเต่าได้สุราษฎร์ใช่ไหมสุราษฎร์ธานีเราอยู่ มาดูกันว่าจะถึงสุราษฎร์กี่โมงว้าวตอนนี้4 ทุ่มน่าจะถึงประมาณ6 โมงเช้าโอเคขับรถยาวๆไปลุยไปกันต่อ5 ทุ่ม 20ถึงวังมะนาวเพชรบุรีไปกันต่อตี2:53เธอพี่กำลังเข้าบางสะพานไปกันต่อ6 โมงครึ่งแล้วท่าแซะจุมพรเย้เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารเช้ากินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นเรือตอน7 โมง8 โมงไปกันต่อ7 โมง 56 นาทีถึงท่าเรือแล้วรอข้ามไปเกาะเต่ามีคนกำลังเดินมาด้วยใช่ไหมท่าทางมันดีใจเนาะถึง8 โมงพอดีแรกตั๋วมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราชมคลิปได้เลยนะครับว่าเกาะเต่าจะหมานไม่หมานวิวเป็นยังไงเราชมคลิปได้เลยนะ